เล่มนี้ดีนะครับลองไปหามาอ่านดูสวัสดีครับทุกคนพี่ชื่อตั้มนะครับเป็นวิศวกรของที่นี่ทุกคนรู้ไหมครับว่าการเป็น IF Engineer ที่ดีต้องการอะไรบ้างงานของเราถ้ามองจากสายตาของคนอื่นอาจจะดูเป็นงานที่ยุ่งยากต้องเป๊ะต้องดูมีความรู้มันอาจจะดูเป็นงานที่น่าเบื่อนะครับแต่บางครั้งเราก็ต้องอาศัยความสร้างสรรค์และการคิดนอกกรอบบ้างบางอย่างที่เรามองข้ามมันไปอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ถ้าเรามองเห็นโอกาสเราก็ไม่ควรจะปล่อยมันเลยผ่านไปนะครับทำอะไรอะคะหา UFO อยู่เหรอผมหาสัญญาณโทรศัพท์อยู่ครับอ๋อมีอาชีพนี้ด้วยเหรอพี่เงินเดือนดีปะก็ดีนะครับเดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยวครับชื่ออะไรครับชื่อพลอยค่ะลืมฝากกล้องครับอ๋อโยนมาเลยค่ะพูดต่อดีสำหรับเรื่องการลงพื้นที่นะครับอยากมีใคร